รหายนู่นวิ่งเข้าป่าวิ่งเข้าป่าไปแล้วหรือไปเยี่ยวหนูอยู่นู่นนี่เก็บเลื่อยเลยเนี่ยเลื่อยนะดูหลังเครื่องดูหนูสามีใครวะเนี่ยควาดแล้วจะขับให้นะนี่เป็นไงล่ะกระโดดเลยโทษนะไม่ใช่เดินจับไปใช่ป่ะตอนแข่งมันจะถือมันมือสิวันนี้ยิงจ้ำมายิงมันที่ยิงจ้ำไปเลยตะเกียบเลยว่าโคตรมันเลยมันลอยทั้งคันแล้วมันลงไปมันไม่มีอะไร ไอ้มีแซงพอลลี่มีแซงเร็วพอดเร็วแรงเลยโอ้โหแข่ง3 คนเลยมันเหมือนกับว่าเวลาเราขับมอไซค์อ่ะมีอะไรก็จะเอาขาลงตลอดเลย